วิดีโอแป๊บนึงนะทุกคนรถกำลังลงดอยหมอกมันจะมาแวบหนึ่งอ่ะทุกคนมาแล้วก็หายมากันแล้วก็หายอ่ะนี่เริ่มละตัวนี้หมอกมันกำลังจะพัดไปนะทุกคนเห็นไหมเห็นในกล้องผมไหมในกล้องนะทุกคนโอ้โหยอดมากโอ้โหหมอกคุมไปด้วยภูเขาแวบเนี่ย